เตือนภัยสู่สาธารณะสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่มีชื่อว่า SCP-939 ได้หลบหนีออกมาจากสถานที่กักกันของมันทุกท่านควรอยู่ด้านในและรอจนกว่าทั้งสถาบันสามารถคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้หากท่านเผชิญหน้ากับ SCP-939 ท่านควรระวังความสามารถที่มันมี SCP-939 มีขนาดคล้ายกับสุนัขขนาดใหญ่และมีพละกำลังที่มากิโลกรัมว่าขนาดที่เห็น SCP-939 ยังสามารถหลั่งสารที่สามารถลดความทรงจำได้ด้วย SCP-939 ยังสามารถเลียนแบบเสียงของเหยื่อได้ด้วยท่านควรระวังการตอบกลับหรือการตอบสนองต่อเสียงใดๆที่ท่านไม่สามารถเห็นผู้กำเนิดเสียงได้ SCP-939 มีประสิทธิภาพในการหลอกลวงทุกท่านเป็นอย่างมากจงหลบอยู่ด้านในจงตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาทางสถาบันจะคลี่คลายสถานการณ์นี้ให้ได้ควบคุมกักกันป้องกัน